สวัสดีค่ะวันนี้เรามาทำเค้กไข่นึ่งใบเตยนะคะก็นุ่มๆนะคะค่ะไอไม่ได้ใส่สีนะคะก็เลยออกมาประมาณนี้อร่อยไม่ติดมือด้วยนุ่มโอเคเราไปทำเค้กกันเลยค่ะ